5,000คนละหมื่นบ้างแล้วยึดของกลางได้เนี่ยเกือบ500,000 บาทยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็เลยแบบมีคราบนิดนึงประชาชนมีประชาชนอยู่เป็นพวกมันก็คิดกันในทางที่ดีผู้ประกอบการรถบรรทุกเปิดเผยถึงพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงบางคนที่มีพฤติกรรม